เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนครับจากธรรมศาสตร์รังสิตกับบางใหญ่นะ50 กิโล แอดเวนเจอร์ของแท้นะครับตอนนี้ค่อยๆไปครับตอนนี้ก็4 ทุ่มครึ่งครับLighting on the ground of dove up in the air. My ways are turning all around. My blood is ไป running. ทัวริงทัวริง When love is right, the bride is wronged. I wanna get away, but still I'm hanging on. My life is here, my life is dear. Lighting on the ground of dove up in the air. Days with you, one day with me. I can change anything to what I wanna be. 2 years with you, how could I say I can have the things always slip away. My ways are turning all around. My blood is running through. When love is right, bride is wronged. I wanna get away, but still I'm hanging on. My life is here, my life is dear. Lighting on the ground of dove up in the air. Like it's rainy day that I'm talking all alone. My waves are turning all around. My blood is running through. When love is right, pride is wrong. I wanna get away, but still I'm hanging on. My life is here, my life is dear. Lighting on the ground of dove up in the air. My life is here. My life. ทางต่อไปบนถนนหมายเลข346อีก3 กิโลเมตร
เดินทางตอนกลางคืนนี่ก็อากาศดีนะครับไม่ร้อนแต่ว่าก็ต้องอาศัยความระมัดระวังเพิ่มความระมัดระวังขึ้นนิดนึงนะฮะหลังจากที่ผมใช้แกนซิลาโนมาตลอดในการวิ่งทางไกลนะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น GTS 300 รู้สึกถึงพละกำลังที่เหลือเฟือเลยครับแล้วผมก็ไม่ใช่สายบิดด้วยนะรู้สึกว่าแค่นี้เพียงพอมากๆครับดีเลยครับนิ่งมากตอนนี้ยังอยู่ในช่วงรันอินนะครับไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ใช้ความเร็วถนนสวยมากฮะนี่ถ้าฝนไม่ตกนี่คือบิดแบบชิลเลยครับตอนนี้ก็ซาไปเยอะแล้วให้ผ่านเลยเวสป้า GTS 300กันนิ่งมากรับเลยไประยะความเร็วไปประมาณเนี่ยครับ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับผมแค่นี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอตัววัดใหม่ของเวสป้านี่มันแข็งหรือเปล่าเพราะว่าปกติผมวิ่งแกนฟิลาโนเข็มไม่เหมือนมันอ่อนกว่านี้นะครับโอ้ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยกันฝนของเลฟอิดนี่ดีมากนิ่งเลยอากาศดีทีเดียวครับได้ครับขับขี่คนเดียวก็มี GPS เพื่อนเนี่ยฮะ โอ้ yes ขอแซงหน่อยนะครับว้าวฟ้าแลบนะครับ
ไม่มีอะไรจะเกินเลยอีกต่อไปไม่มีอะไรจะให้จะรับจากกันของเรานานๆหัวใจเพิ่งเปลี่ยนไปตัวเราเพิ่งเข้าใจดูแต่วันๆที่เธอเคยใส่ใจวันนี้ไม่มีอะไรแสงเคยสดใสสักกาวอยู่บนฟ้าไกลลับไปหมดไปเพราะหัวใจที่แสนสวยงามไม่มีเวลาที่เราได้ปรับใจอยู่ๆก็ทิ้งไปแค่เพียงแรงลมที่พัดแล้วผ่านไปอย่างนี้ไม่มีฝันไปจึงเร็วช่างไวอย่างนั้นวันเวลาที่เรารักกันมันมีแค่ในความฝันอย่างเดียว ไม่มีอะไรจะเกินเลยอีกต่อไปฝันไปไม่มีอะไรจะให้จะรับจากกันคนเรานานๆหัวใจเพิ่งเปลี่ยนไปตัวเราเพิ่งเข้าใจดูแต่วันๆที่เธอเคยใส่ใจวันนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย แสงดาวที่เคยสุขใสสกาวอยู่บนฟ้าลับไปหมดไปเพราะหัวใจที่แสนสวยงามไม่มีเวลาให้เราได้ปรับใจอยู่ๆก็ทิ้งไปแค่เพียงแรงลมที่พัดแล้วผ่านไปอย่างนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย ดูเหมือนเรานั้นคงฝันไปจึงเร็วช่างไวอย่างนั้นวันเวลาที่เรารักกันมันมีแค่ในความฝันอย่างเดียว อยู่ข้างหน้าเลยดีครับ ขอบคุณครับ
ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงามขอบรั้วและริมทางเดินต้นหญ้าอยู่ในสนามบ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอเพราะเธอคือที่พักพิงคือทุกสิ่งที่มีความหมายเมื่อเธออยู่เคียง บ้านแล้ว เรื่องร้ายใดๆไม่เกรงแม้ข้างนอก สวัสดีภา จะ พ ต้องเจอกับเรื่องราวที่ใครข่มเหงแต่ฉันเองไม่คิดกลัวจากพื้นดินชนเพดาน